ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิลลี่ไมลี่นะคะ วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวสิงห์ปาร์ควันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะคะ แล้วก็จะปัดกลับแล้ว เราจะวิ่งจากตรงนี้ลงไปข้างล่างตรงนู้นค่ะเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย เห็นไหมคะสิงห์ปาร์คมีดอกไม้สวยอะเราวิ่งไปลงชมกับเพื่อนด้วยนี่นะคะเราวิ่งมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะก็จะถึงซิปไลน์แล้วนะคะ เราจะวิ่งต่อไปจนถึงซิปไลน์ค่ะบ๊ายบายแล้วถึงเราจะจบ เพื่อออกกำลังกายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารกันในสิงห์ปาร์คมีร้านอาหาร ก็เลยจะมากินพิซซ่าอาหารเย็นด้วย ค่ะ อยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ห้องที่ ตรงที่ซิปไลน์ใช่ไหมโอเค ไม่รู้จะไม่ได้ หน้านี้หรือเปล่างั้นสั่งอัน